คำว่าผีแม่ไม้ไหมคะที่เขาต้องเอาผ้าแดงมาปลูกหน้าบ้านในแถบอีสานนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบสู่รายการ Talk Sense by or Diary นะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผีแม่ไม้นะคะจริงๆความเชื่อเนี้ยส่วนมากเชื่อที่แถบอีสานคือต้องบอกว่าคือแบบบางคนที่กัดเคยอ่านนะที่กัดได้ยินมาคืออ่านเจอในนิยายเวลากัดอ่านนิยายแล้วแบบนิยายเรื่องนั้นอะดำเนินเรื่องอยู่ที่อีสานเขาจะมีความเป็นแบบชาวบ้านใช่ไหมทีเนี้ยเรื่องของเรื่องมันคือหมู่บ้าน A หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยค่ะมีคนอยู่ในหมู่บ้านประมาณ10-20 ครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีผู้ชายตายในแต่ละครอบครัวตายคนที่1ตายคนที่2ตายคนที่3คือเวลาตายเนี่ยตายติดกันแล้วมีแต่เพศชายที่ตายแล้วก็จะตายอยู่ในหมู่บ้านนั้นแล้วก็ตายอยู่แต่ในหมู่บ้าน A คนก็เลยผู้หญิงหรือว่าคนที่นั่นน่ะก็คือกลัวมากก็แบบต่อไปศพหน้าจะเป็นผัวกูหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนกับหลอกผีเหมือนที่ม้าบอกอะรถคันนี้สีแดงแต่จริงๆคือสีบรอนซ์แล้วมาแปะไว้สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำก็คือเขาแขวนชุดผู้หญิงชุดผู้หญิงสีแดงไว้หน้าบ้านที่เขาเลือกสีแดงเพราะเขาบอกว่าเห็นชัดเป็นหญิงแน่นอนแล้วก็บังคับให้ผู้ชายในบ้านเนี่ยทาปากแดงทาเล็บแล้วก็รวบผมหรือบางบ้านท่านหนักก็คือจับใส่กระโปรงเลยเพื่อหลอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายไม่ต้องเข้ามาเอาชีวิตคนในบ้านสงสารผู้ชายคนนั้นชิบเป๋ใช่เขาก็จะมีคือในนิยายมันก็ตลกคือแบบทุกบ้านก็จะแบบอุ้ยต้องทำเหรอวะแต่เขาก็แบบโดนคนในบ้านแบบคือทั้งหมู่บ้านทำอ่ะมันก็เลยต้องทำกันทีนี้ก็เลยอยากจะและอย่างวันก่อนเราเพิ่งดูหนังเรื่องนึงไปมันก็มีสไตล์เนี้ยแบบก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องพูดว่าไม่ได้มีความเชื่อที่อีสานอย่างเดียวถ้าเป็นอย่างที่กัดเล่านะก็ต้องบอกว่าแถวพวกอียิปต์หรือยุโรปเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าทำไมเขาถึงเชื่อว่าเป็นแม่ไม้เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าแม่ไม้เนี่ยชอบกินผู้ชายอยากได้ผู้ชายเพราะตัวเองไม่มีผัวไงซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงในยุคนั้นหรือยุคนี้มาเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเวลาเราพูดว่าแม่ไม้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแม่ไม้หาผัวใหม่ยากมากใช่น่าสงสารมากคือแบบแล้วลองคิดสิบางคนเนี่ยแต่งงานยังไม่ถึงปีเลยผัวตายแล้วบางคนแต่งงานแต่สมัยก่อนอ่ะ14-15แต่งแล้วใช่ผัวตายแต่อายุ15หลังจากนั้นทั้งชีวิตอ่ะก็ไม่มีสิทธิ์แต่งงานแล้วนึกออกปะแล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของผู้ชายอย่างแม่หม่าอย่างเงี้ยแม่หม่าเนี่ยป๊าตายตอนอายุแค่39ซึ่งจริงๆเขาถือว่าเขายังสาวถูกไหมเขาก็ยังมีผู้ชายใหม่ได้แต่ความรู้สึกเขาอ่ะคือถ้าเขามีผัวใหม่อาจจะมาทำร้ายลูกผัวใหม่อาจจะไม่ดีอันเนี้ยคือความคิดของผู้หญิงโบราณว่าแบบใช่แต่ต้องบอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยในประเทศอื่นแต่มันคือเชื้อโรคนึกออกไหมมันจะมีเชื้อโรคบางชนิดที่มันติดเฉพาะผู้ชายแล้วก็อาจจะเป็นแบบอะไรนะถ้าเป็นภาษาไทยก็คือตอนนี้โควิดชายที่แบบบางทีไปตั้งวงกินเหล้ากันแล้วแบบมันรับเชื้อกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยคลัสเตอร์ใช่แต่ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าในการตายเนี่ยมันก็มีจริงๆที่ผีมาเอาอันนี้ก็ต้องพูดว่ามีจริงๆคือเอามุมที่มาเคยเห็นแล้วกันเนาะก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีผีชนิดเนี้ยเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ไม่รู้ล่ะใครเรียกมาหรือใครไปเอามาไม่รู้นะจะด้วยเหตุผลกลใดคือมันมาแล้วผีอยู่ชนิดหนึ่งเราเรียกมันว่าปีศาจปีศาจชนิดเนี้ยมันจะมีประเภทเอาแต่ผู้หญิงลักษณะเหมือนคนโบราณที่เขาเรียกอีเป๋อก็จะไปกินประจำเดือนผู้หญิงใช่ไหมก็คือต้องบอกว่ามันมีผีบางชนิดที่เขาเลือกเพศอาจจะด้วยเหตุผลที่เป็นความแคร์หรือความชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ 99% ผีบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ยมันจะไม่ฆ่าผู้หญิงมันแค่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะวิกลจริตหรือว่านิสัยเปลี่ยนแต่ผู้ชายเนี่ยมันเอาตายเลยจริงๆในตำนานเนี่ยก็จะเห็นหลายอย่างเช่นตำนานหมาจิ้งจอกของญี่ปุ่นที่ฆ่าแต่ผู้ชายใช่มันไม่ได้มีแค่อีสานแต่มาเชื่อว่าอีสานเนี่ยคงไปเอาจากพวกทางฝั่งเขมรหรือมอญหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไปเอามาเพราะว่าเวียดนามเองก็มีเรื่องนี้นะคะก็ต้องบอกว่าพวกเนี้ยก็เอาเข้ามาแล้วพวกเนี้ยต้องบอกเลยว่าอย่างปีศาจที่เกลียดผู้ชายมากๆที่มาเคยเห็นเลยก็คือ
เขาไม่ชอบผู้ชายเลย เพราะเขามองว่าผู้ชายเนี่ยใช้กำลัง แล้วก็เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษคือ dominant อ่ะ ผู้ชายแบบเผด็จการ แล้วเวลาผีพวกนี้มาผีที่มาฆ่าไม่ใช่ผู้หญิงนะ แต่เป็นเด็ก อ๋อเด็ก เป็นเด็กเขาจะเกลียดแบบว่ายกตัวอย่างเช่น พ่อทำร้ายเขาหรือพ่อทำร้ายแม่ แล้วก็เห็นแล้วก็สมมติตายไปแล้วก็แบบ ใช่ใช่ แค้น ที่มาเคยเจอเลยจริงๆกับตัวเองเนี่ยคือไปที่อังกฤษแล้วปรากฏว่าไปเจอ2 ที่สิจำได้แล้ว2 เคสก็คือเคสที่อังกฤษกับเคสที่สิงคโปร์ที่สิงคโปร์กับอังกฤษเนี่ยจะเป็นเหมือนกันก็คือคุณพ่อเขาอะทำร้ายเด็กคนนี้แล้วก็ทำร้ายแม่แล้วเด็กคนนี้ถูกพ่อทำร้ายจนตายพอตายเสร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวิธีที่เขาทำอ่ะคือเขาก็มาแล้วเขาก็มาทำให้พ่อเขาเจ็บแต่เขาเริ่มจากพ่อของพ่อขึ้นไปปู่เลยเขาฆ่าพ่อของพ่อก่อนแล้วเขาก็ฆ่าน้องชายพ่อแล้วเขาฆ่าพ่อเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าเขาอยากให้พ่อเขากลัวว่าแบบคือผู้ชายตายหมดเลยแสดงว่ามึงอ่ะต้องต่ออีกอันนึงเนี่ยคือห่วงจุ้ยที่เมืองไทยเรามีวิดีโอCU อยู่เทปหนึ่งที่ผู้ชายในบ้านตายหมดเลยแล้วตายโหงหมดด้วยอันนี้คือห่วงจุ้ยกับหมู่บ้านต้องพูดว่าถ้ามีการตั้งหมู่บ้านใหม่เป็นหมู่บ้านใหม่ที่ตั้งมาไม่เกิน7 ปีมาก็จะถ่ายว่าเป็นห่วงจุ้ยเช่นกันคือถ้ามันเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งสร้างมาไม่เกิน7 ปีทิศทางลมหรือธาตุทั้งหลายเนี่ยมันจะทำงานต้นไม้ที่มันจะเดินลากมันจะใช้เวลาโดยประมาณ6 ปีดังนั้นพอเข้าปีที่7เนี่ยแล้วเริ่มมีคนตายมันก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนบ้านกัดไงใช่ที่บอกว่าต้นไม้แล้วก็จะตายมีแต่ผู้ชายมาตายใช่มีแต่ผู้ชายเจ็บผู้ชายป่วยทีนี้แล้วก็จะเจ็บป่วยในเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของกระดูกกับเส้นเอ็นเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็จะเป็นระบบประสาทซึ่งถ้ามันมีบ้านไหนมีต้นไม้แบบนี้มันก็เอาแต่ผู้ชายไงมันไม่เอาผู้หญิงก็มีเคสสตัดดี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองคอมเมนต์ดูเพราะว่าเผื่อพาไปแบบไปดูเขาเรียกว่าห่วงจุ้ยพิฆาตใช่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตายไปแล้ว2 ศพนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวลองดูว่ามีใครสนใจบ้าง